ระว่าจะไม่ให้อนันทิพย์จับจ้วงนางอย่างวันนี้อีกพอรุ่งเช้าเขาก้าวย่างไปถึงคุ้มอนันทิพย์ดีใจมากกราบลงแทบเท้าเป็นบุญของข้ากับลูกนักที่เจ้าพี่มาหาถึงคุ้มลุกขึ้นเถิดข้ามีเรื่องจะพูดกับเจ้าน้ำเสียงนั้นฟังดูเย็นชาห่างเหินอนันทิพย์ข่มความไม่พอใจแล้วลุกขึ้นยืนสั่งบัวไหลไปนำสำรับข้าวหวานมาถวายเจ้าหลวงไม่ต้องข้าพูดกับเจ้าสักครู่เดียวก็จักไปปิ่นมณีออกไปข้างนอกก่อนอนันทิพย์เม้มปากแน่นครั้นปิ่นมณีกับบัวไหลคล้อยหลังก็ตัดพ้อเมืองคุ้มด้วยความน้อยใจเจ้าพี่ทำเหมือนข้าไม่ใช่เมียเหมือนกับปิ่นมณีไม่ใช่ลูกแล้วเจ้าล่ะทำร้ายหัวใจเสขระเทวีเมื่อวานนี้ในหอคำเจ้าคิดบ้างหรือไม่ทำร้ายหัวใจเหรอเจ้าคะใครกันที่มันทำร้ายหัวใจข้าหรือว่ามันเจ้าเรียกผู้ใดว่ามันก็เสขระอย่างใดเล่าข้าไม่เคยลืมที่พี่ชายมันแย่งบัลลังก์พ่อข้าเจ้าพี่จักให้ข้าดีกับมันได้อย่างใดมันนานมากแล้วยายเจ้าจึงไม่ลืมสักทีเจ้าทิพย์พี่ขอร้องเถิดพี่อยากเห็นเจ้าทั้งสองปรองดองกันเจ้าต้องรู้กาลเทศะเจ้าอย่าไปนั่งที่ต่างทองของมหาเทวีเจ้าอีกเป็นอันขาดข้าจะนั่งเจ้าทิพย์เหตุใดเจ้าพูดไม่รู้เรื่องเลยเจ้าต้องการอันใดพี่จะหาให้เจ้าทุกอย่างขออย่างเดียวเจ้าอย่าไประรานเสขระเทวีอีกเท่านั้นอนันทิพย์ยิ่งน้อยใจถึงขั้นน้ำตาร่วงข้าเพิ่งรู้ว่าเจ้าพี่รักมันมากถึงเพียงนี้ก็ได้ข้าจะทำตามคำขอของเจ้าพี่ข้าขอเพียงอย่างเดียวเท่านั้นยกปิ่นมณีขึ้นเป็นพระนางหน่อเจ้าหลวงเมืองคุ้มตกใจมากอนันทิพย์เชิดหน้าปล่อยให้น้ำตาอาบสองแก้มปิ่นมณีแอบฟังสองมือประสานกันแน่นรอคอยคำตอบแต่แล้วคำตอบของเมืองคุ้มก็ทำให้ปิ่นมณีหน้าซีดเผือดเม้มปากสนิทดวงตาวาวโรดด้วยความโกรธไม่เจ้าจะให้ข้าเอาทองพญาไปไว้ที่ใดตามกฎมนเทียนบานแล้วทองพญาจักต้องเป็นพระนางหน่อเจ้าหลวงแล้วปิ่นมณีเล่าเจ้าพี่เอาปิ่นมณีไปไว้ที่ใดไหนเจ้าพี่ว่ารักข้าสัญญากับข้าเมื่อครู่ลืมแล้วหรือเจ้าคะอนันทิพย์คาดคั้นมองหน้าท้าทายเมืองคุ้มทำอะไรไม่ถูกพลุนพลันออกไปปิ่นมณีแอบฟังรีบเข้ามากอดปลอบแม่แล้วร้องไห้ไปด้วยกันเจ้าแม่ข้าจะไม่ยอมแพ้อีทองพญาเหมือนกับที่เจ้าแม่เคยแพ้แม่ของมันดอกเจ้าค่ะข้าจะแก้แค้นแทนเจ้าแม่เองอนันทิพย์ไม่พูดกระไรแต่ยิ้มทั้งน้ำตาที่ยังอาบหน้าผ่านไปไม่นานปิ่นมณีอารมณ์ขุ่นมัวขึ้นมาอีกเพราะเห็นม่านฟ้าจูงม้าให้เรนุมาศนั่งมาส่งถึงหน้าคุ้มวันพรุ่งพี่จะไปรอเจ้าที่สวนดอกอีกเจ้าจะไปพบพี่หรือไม่เล่าเรนุมาศไม่ตอบแต่ยิ้มเอียงอายปลีกตัวเข้าในคุ้มพร้อมข้าไทย2 คนพอเรนุมาศเข้าห้องไปแล้วข้าไทย2 คนนั้นก็โดนปิ่นมณีโผล่พรวดมากระชากผมจนหน้าหงายและแย่งดอกไม้ไปด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวปิ่นมณีนำดอกไม้นั้นมากระทืบต่อหน้าเรนุมาศพร้อมกับตวาดแวดราวกับผีเข้าก็ไม่ปานข้าอยากเหยียบเจ้าให้แหลกคาตีนเหมือนกับที่ข้าเหยียบดอกไม้นี่นักเจ้าพี่เป็นอันใดไปเจ้าคะงามหน้านักอีน้องร่วมไส้นัดพบกับผู้ชายต่างเมืองที่สวนดอกเพิ่งจะเจาะหูไว้มวยได้ไม่นานก็ริอ่านจะมีผัวเจ้าพี่ข้าไม่ได้นัดกับเขาข้าเจอเขาเองที่สวนดอกโดยบังเอิญเจ้าค่ะโดยบังเอิญเหรอฮะข้าไม่เชื่อเจ้าดอกหาคิดไม่ว่าเจ้าจะเป็นพวกหน้าซื่อแต่ใจซามเรนุมาศตกใจมากแต่จนปัญญาจะอธิบายได้แต่มองตามพี่สาวไปด้วยความเสียใจหลังจากมีปากเสียงกับอนันทิพย์เมืองคุ้มกลับมาคุ้มหลวงแล้วเรียกพวกขนองกับขุนนางมาหารือว่าจะทำพิธีแต่งตั้งทองพญาเป็นพระนางหน่อเจ้าหลวงท้าววงศากับขุนเวียงไม่เห็นด้วยแน่แต่ไม่มีสิทธิ์คัดค้านจึงแนะนำว่าพวกตนจะให้โหนหลวงทำนายดวงชะตาของเมืองทิพย์ว่าทองพญาเหมาะสมหรือไม่
แสงเมืองกับห่มฟ้ารู้ทันรีบไปดักข่มขู่ไม่ให้โหนหลวงรับสินบนจากอนันทิพย์ให้ทำนายไปตามความจริงผลปรากฏว่าดวงชะตาของทองพญาเหมาะสมกับตำแหน่งพระนางหน่อเจ้าหลวงเมืองคุ้มดีใจสั่งทหารให้ประกาศข่าวสำคัญนี้ในวันพรุ่งท้าววงศากับขุนเวียงไม่พอใจคำทำนายถึงขนาดดักข่มขู่และจะเอาชีวิตโหนหลวงโชคดีที่ครองภพผ่านมาเจอสองขุนนางเลยไม่กล้าแต่คืนนั้นอนันทิพย์ก็วางยาฆ่าโหนหลวงได้สำเร็จเพื่อเป็นการปิดปากด้านทองพญาที่รู้ว่าตนเองต้องเป็นพระนางหน่อเจ้าหลวงก็ตกใจลมแทบจับสุดลงนั่งไร้เลี้ยวแรงจนเสกขระกับสำเภางามประหลาดใจทองพญาล้านเป็นอันใดไปล้านไม่ดีใจดอกหรือทองพญาสายหน้าตาแดงๆเหมือนจะร้องไห้พูดเสียงสั่นเครือในอ้อมกอดเสกขระเจ้าแม่ข้าไม่ได้อยากเป็นพระนางหน่อเจ้าหลวงสำเภางามไม่แน่ใจในเหตุผลแต่ก็บอกเสกขระให้พูดทำความเข้าใจกับลูกให้กระจ่างโดยทิ้งให้สองแม่ลูกอยู่ด้วยกันตามลำพังอยู่กับแม่สองคนแล้วบอกแม่สิว่าเหตุใดลูกถึงไม่อยากเป็นพระนางหน่อเจ้าหลวงข้าทราบมาว่าพระนางหน่อเจ้าหลวงจะต้องอภิเษกกับเจ้าหลวงองค์ต่อไปแล้วหากว่าข้าไม่ได้รักเจ้าหลวงพระองค์นั้นข้ามีต้องทุกข์ไปตลอดชีวิตหรือเจ้าคะเจ้าพ่อกับแม่ก็รักกันได้นี่เพราะเจ้าพ่อกับเจ้าแม่รักกันนี่เจ้าคะหัวใจลูกของแม่อยู่ที่ชายใดหรือถึงกังวลเรื่องนี้ทองพญาหลบตาตอบปฏิเสธไม่เต็มเสียงว่าตนไม่มีใครเสกขระไม่เชื่อแต่ไม่ลบเร้าแจ้งเหตุผลที่ลูกสาวไม่อาจปฏิเสธได้เกิดมาเป็นเจ้าความสุขของเราคือบ้านเมืองหาใช่ชีวิตส่วนตัวไม่ลูกแม่ต้องแจ้งใจในเรื่องนี้ปิ่นมณีเสียใจมากที่พลาดหวังตำแหน่งพระนางหน่อเจ้าหลวงเมื่อได้ยินเรนุมาศมาขออนุญาตแม่ไปช่วยเจ้าย่าทำบายสีก็ยิ่งอารมณ์เสียบายสีแต่งตั้งอีทองพญานะหรือใจเจ้านี่ทำด้วยอันใดฮึเรนุมาศจึงเห็นศัตรูดีกว่าพวกเราข้าอยากบีบคอเจ้าให้ตายคามือนักอย่าปิ่นมณีเรนุมาศถ้าอยากไปก็ไปเถิดแม่อนุญาตแล้วมาเล่าให้แม่ฟังบ้างว่าเป็นอย่างใดเรนุมาศไหว้แม่แล้วผละไปด้วยความซื่อปิ่นมณีฮึดฮัดไม่เข้าใจแต่พออนันทิพย์อธิบายก็สงบลงได้หมาจะกัดมันต้องเห่าก่อนเช่นเดียวกับเสือจะฆ่าผู้ใดมันคำรามส่งสัญญาณแต่คนจะฆ่ายังยิ้มให้กันอยู่ก็ฆ่าได้ฝ่ายครองภพนั้นเศร้าใจหลังรู้ว่าทองพญากำลังจะถูกแต่งตั้งเป็นพระนางหน่อเจ้าหลวงริมบึงสังเกตสีหน้าท่าทีลูกชายแล้วอดแปลกใจไม่ได้พอคุยกันเรื่องทองพญาริมบึงบอกว่าตนดีใจเหลือเกินตำแหน่งนั้นเหมาะสมกับนางที่สุดดีใจด้วยเหตุใดทองพญาได้เป็นใหญ่แต่ก็ต้องมีชีวิตตามกฎมนเทียนบานหากมีเจ้าหลวงองค์ใหม่ปกครองก็ต้องอภิเษกกับเจ้าหลวงองค์ใหม่หากแก่ชราหรือหน้าตาอัปลักษณ์ทองพญาจะมีความสุขหรือเจ้าแม่ท่าทีหงุดหงิดไม่พอใจของครองภพทำให้ริมบึงพอจะคาดเดาได้อย่าบอกนะว่าเจ้ามีใจให้เจ้านางทองพญาถึงเจ้าจะเป็นลูกเจ้าหลวงแต่กำพืชแม่ต่ำต้อยนักลูกไม่เหมาะกับพระธิดาพระมหาเทวีเจ้าดอกครองภพได้ฟังคำแม่ก็ซึมเศร้าหนักขึ้นไปอีกรุ่งขึ้นแสงเมืองกับห่มฟ้ามาบอกพวกขนองว่าโหราหายสาบสูญไปจากเรือนเมื่อคืนมีถ้วยยาพิษตกอยู่ที่พื้นดินหน้าเรือนคนร้ายคงรีบร้อนเลยไม่ได้ทำลายสำเภางามแน่ใจทันทีว่าเป็นฝีมืออนันทิพย์อีทิพย์มันไม่โง่ให้ภัยถึงตัวมันดอกนี่ขนาดยังไม่แต่งตั้งก็มีคนตายแล้วต่อไปจะเป็นอย่างใดขนองและพวกเจ้าต้องช่วยดูแลทองพญาให้ดีนะอย่าห่วงเลยเจ้าแม่ทองพญาก็เป็นหลานข้าไม่ยอมให้อีทิพย์มาทำการข่มเหงรังแกได้ดอกริมบึงกับคลองภพฟังอยู่ด้วยต่างก็เป็นกังวลในความปลอดภัยของทองพญาขณะเดียวกัน
ทองพญายังยากจะทำใจที่ต้องรับตำแหน่งสำคัญในอีก7 วันข้างหน้าเพราะรู้ว่าตัวเองจะรักกับคลองภพไม่ได้คลองภพเองก็เครียดแค้นจึงระบายออกด้วยการซ้อมเพลงดาบอย่างรุนแรงจนตกเป็นเป้าสายตาของผู้คนรอบข้างที่ต่างก็เดาออกว่าเป็นเพราะเหตุใดทุกคนเชื่อว่าคลองภพมีใจให้ทองพญาสำเภางามก็แน่ใจเช่นนั้นแต่กำชับทุกคนให้สงบคำไว้เพราะไม่ต้องการให้ล่วงรู้ถึงคนชั่วอย่างอนันทิพย์กลัวหลานของตน2 คนจะไม่เป็นสุขม่านฟ้ากับน้อยอินทายังไม่กลับเมืองท่าคอยม่านฟ้าใช้ช่วงเวลานี้นัดพบเรนุมาศบ่อยครั้งวันนี้ก็ชวนนางไปไหว้พระที่วัดหลวงแล้วให้สัญญาว่าข้าขอให้คำสัตย์สัญญากับพระเจ้าตนหลวงในวิหารแห่งนี้ว่าจะรักเจ้านางเรนุมาศไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่เจ้าพี่ม่านฟ้าข้าคิดว่ารักข้าด้วยเช่นกันใช่หรือไม่เรนุมาศน้องพี่หาไม่เจ้าค่ะมันเร็วไปนักเรา2 คนเพิ่งพบกันแต่ข้าว่าช้าไปซะด้วยซ้ำเรนุมาศเขินอายลุกเดินออกนอกวิหารแต่ชะงักเมื่อเห็นอนันทิพย์เดินตรงมาม่านฟ้ากลัวเรนุมาศโดนดุจึงรีบออกตัวมาปกป้องแต่โดนอนันทิพย์ย้อนให้ว่าเขามีสิทธิ์อันใดอย่าลืมว่าตนเป็นแม่ของเรนุมาศข้ารักเรนุมาศและข้าก็พร้อมจะอภิเษกให้น้องเรนุมาศไปเป็นมหาเทวีเจ้าของข้าที่เมืองท่าคอยเมืองเล็กๆใกล้เชิงเขาใช่เมืองเล็กแต่ก็มีความสุขเจ้านางก็เคยหนีร้อนไปพึ่งเย็นที่นั่นมิใช่หรือเจ้าแม่ข้าเคยเล่าให้ฟังเจ้าแม่ของเจ้าม่านฟ้าคือผู้ใดเจ้าคะพระมหาเทวีเจ้ามณีหยาดเหตุใดจึงรับสั่งถามเยี่ยงนี้เจ้านางเป็นสหายกับแม่ข้ามิใช่หรือใบหน้าเจ้าไม่มีส่วนคล้ายเจ้านางมณีหยาดเลยคล้ายกับคนอื่นที่ข้ารู้จักมากกว่าเจ้านางรับสั่งแปลกข้าเป็นลูกก็ต้องคล้ายพ่อคล้ายแม่จะคล้ายผู้อื่นไปได้อย่างใดข้าอาจจะเลอะเลือนเสียดายที่แม่เจ้าไม่ได้เสด็จมาด้วยข้าจะได้ไหว้สาข้ามาตามเรนุมาศไว้เราค่อยสนทนากันใหม่อนันทิพย์ตัดบทแล้วชวนเรนุมาศกลับคุ้มม่านฟ้ายังห่วงเรนุมาศตะโกนไล่หลังไปเจ้านางอย่าดุเรนุมาศน้องข้านะข้ารักน้องเรนุมาศด้วยหัวใจของข้าจริงๆเรนุมาศก้มหน้าสะเทินอายอนันทิพย์ไม่ว่ากระไรแต่ชำเลืองดูท่าทีของลูกสาวเพื่อประเมินความรู้สึกม่านฟ้ากับเรนุมาศนัดพบกันที่สวนดอกเป็นประจำปิ่นมณีรู้เห็นจึงพยายามกีดกันเรนุมาศความร้ายกาจของปิ่นมณีนั้นแม้แต่อนันทิพย์ยังหวั่นใจแต่ก็ห้ามไม่ได้ปิ่นมณีสร้างเรื่องทำให้ม่านฟ้าเชื่อว่าเรนุมาศมีใจให้ตองแปงส่วนตองแปงก็ฝันเฟื่องว่าตนเองจะได้เป็นเจ้าหลวงองค์ต่อไปและอยากได้เรนุมาศเป็นคู่ครองอนันทิพย์ได้พูดคุยกับม่านฟ้า2 ครั้งแล้วสังเกตว่าหน้าตาของเขาไม่เหมือนมณีหยาดแต่คล้ายยอดพุ่มมากกว่าและเมื่อถามถึงม่านฟ้าก็กล่าวถึงยอดพุ่มตามประสาซื่อทำให้อนันทิพย์เริ่มรู้ว่ายอดพุ่มอยู่ที่ใดแต่เก็บไว้เพื่อทำการสำคัญในวันข้างหน้าน้อยอินทาทราบเรื่องเรนุมาศเป็นลูกสาวอนันทิพย์ก็ไม่อยากให้ม่านฟ้าคบหาด้วยรอเพียงพิธีแต่งตั้งพระนางหน่อเจ้าหลวงเสร็จก่อนก็จะรีบเดินทางกลับเมืองท่าคอยปิ่นมณีแค้นใจเจ้าสำเภางามที่ยุ่งวุ่นวายกับการแต่งตั้งพระนางหน่อเจ้าหลวงจึงคิดปองร้ายเมื่อทราบข่าวจากท้าววงศาและขุนเวียงว่าเจ้าสำเภางามประชวรก็เริ่มวางแผนกำจัดแต่ไม่ยอมบอกให้อนันทิพย์รู้มิหนำซ้ำเรื่องม่านฟ้าชายที่ตนหลงรักปิ่นมณีก็พยายามทำทุกทางให้ตนสมหวังถึงขนาดจับเรนุมาศคุมขังในห้องไม่ให้ไปพบเจ้าม่านฟ้าอีกพิธีแต่งตั้งพระนางหน่อเจ้าหลวงจัดอย่างยิ่งใหญ่มีแขกบ้านแขกเมืองมาหลายคนรวมถึงเจ้าน้อยอินทา
เจ้าม่านฟ้าและเจ้าฟ้าเมืองมีดด้วยปิ่นมณีตัดสินใจปล่อยตัวเรนุมาศในวันนี้แต่ได้วางแผนไว้หมายให้น้องเป็นคนผิดโดยการให้ท้าววงศากับขุนเวียงจัดหางูใส่โตกให้ข้าไทยคนสนิทนำมาให้ทหารแบกไปยังคุ้มเจ้าสำเภางามซึ่งประชวรอยู่โชคดีที่งูฉกนางข้าไทยตายซะก่อนแล้วเลื้อยหนีไปแต่สุดท้ายทหารก็ช่วยกันจับงูตัวนั้นได้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความตระหนกตกใจให้กับทุกคนโดยเฉพาะพวกขนองที่รุดไปดูสำเภางามถึงคุ้มซึ่งเรนุมาศก็ยังอยู่ด้วยขนองเชื่อว่าเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองสำเภางามกับเรนุมาศจึงรอดปลอดภัยครองภพอยากรู้ว่าเป็นฝีมือใครทำไมถึงเลือดเย็นขนาดนี้ในแผ่นดินนี้มีไม่กี่คนดอกที่อยากให้ข้าตายคำพูดของสำเภางามทำให้ทุกคนชะงักนึกรู้ว่าเป็นอนันทิพย์แต่ไม่มีใครพูดอะไรออกมาเพราะสงสารเรนุมาศที่หน้าซีดเจือนข้าเจ้าขอตัวกลับคุ้มก่อนนะเจ้าคะแล้วข้าเจ้าจักมาเยี่ยมเจ้าย่าอีกเจ้าค่ะเรนุมาศชิงลาเพราะละอายใจเครืออ่อนให้ประแดงไปส่งพอสองคนผละไปริมบึงก็กล่าวด้วยความมั่นใจว่าต้องเป็นอนันทิพย์แน่ตนจะสั่งสอนให้มันได้สำนึกปิ่นมณีอยู่ที่คุ้มกับอนันทิพย์กำลังถูกแม่คาดคั้นเรื่องสำเภางามแต่ปิ่นมณีกลับทำเป็นไม่รู้เรื่องอย่าปิดแม่ปิ่นมณีเจ้าเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการเองไม่ใช่หรือว่าให้เรนุมาศไปเยี่ยมเจ้าย่าแล้วเหตุร้ายก็เกิดขึ้นในวันนี้เจ้าแม่หากชะตาถึงคาดผู้ใดขวางพญามัจจุราชมิได้ดอกเจ้าค่ะถึงที่ตายก็ต้องตายไม่เกี่ยวกับข้าก็ต้องตายอย่ามาใส่ความข้าเลยอีบัวไหลถ้าเช่นนั้นมึงบอกกูมาบัวไหลก้มหน้างุดอนันทิพย์หันขวับกลับมาที่ลูกสาวแม่อยากจะเตือนนะปิ่นมณีคิดทำการใหญ่อย่าวู่วามแม่สอนแล้วไม่ใช่หรือคนเราฆ่ากันได้ทั้งที่ยิ้มให้กันริจะร้ายก็ต้องฉลาดให้เป็นเรนุมาศกลับมาหน้าซีดโผกอดอนันทิพย์เนื้อตัวสั่นร่ำไห้บอกว่าตนกลัวมีอันใดร้ายแรงบอกแม่มาสิข้าไทยของเจ้าพี่ปิ่นมณีให้ข้าเอาของไปถวายเจ้าย่าข้าหาทราบไม่ว่าในนั้นคืองูพิษมันเกือบฉกข้ากับเจ้าย่าตายข้าเกือบมาไม่ถึงที่นี่หากเจ้าพี่ประแดงไม่มาส่งข้าแล้วมีผู้ใดตายหรือไม่ปิ่นมณีถามเสียงเย็นจะมีผู้ใดเสียอีกล่ะก็ข้าไทยของเจ้าพี่นั่นแหละที่รับเคราะห์สมน้ำหน้าข้าใช้ให้มันไปหาของชั้นเลิศไปถวายเจ้าย่าเจ้าก็เห็นว่าข้ายุ่งกับการพระราชพิธีแต่งตั้งพระนางหน่อเจ้าหลวงเหตุใดเจ้าไม่ตรวจดูให้ดีก่อนเล่าเกิดเป็นน้องข้าแท้ๆไม่น่าโง่เจ้าพี่รู้เห็นทุกอย่างอย่าปิดข้าเลยเจ้าพี่ใจร้ายเจ้าพี่คิดฆ่าเจ้าย่าปิ่นมณีตบหน้าเรนุมาศแล้วด่าซ้ำปากเสียข้ารึกจะใจร้ายเยี่ยงนั้นเจ้าโง่เองต่างหากอีข้าไทยผู้นั้นมันอาจจะแค้นเคืองเจ้าย่ามาแต่ครั้งไหนก็ได้เมื่อได้ทีมันก็ฉวยหาเหตุทำร้ายแล้วเจ้าก็ควรขอบน้ำใจข้านะเรนุมาศที่เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นอย่างน้อยก็มีผู้ชายคนใหม่มาส่งเจ้าถึงหน้าคุ้มเจ้าพี่เรนุมาศร้องไห้สะอื้นอนันทิพย์มองปิ่นมณีเขม็งรู้ว่าลูกร้ายกาจพอแล้วแม่ขอเตือนนะอย่าให้เรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นอีกข้าไทยคนหนึ่งเข้ามาสีหน้ากล้ากลัวๆเลยโดนบัวไหลดุว่าทะเลทะล่าเข้ามาเวลาหน้าสิวหน้าขวานคือเจ้านางริมบึงมาเจ้าค่ะสิ้นคำของข้าไทยอนันทิพย์ผุดลุกขึ้นทันทีแล้วเดินนำทุกคนออกไปหน้าคุ้มเห็นริมบึงนั่งเสลี่ยงครองภพเดินนำตามด้วยแสงเมืองห่มฟ้าและทหารท้ายขบวนอนันทิพย์ไม่มีท่าทีหวั่นกลัวแต่อย่างใดมองดูริมบึงที่นั่งบนเสลี่ยงแล้วเย้ยหยันหมู่นี้ผีคุ้มข้าดูจักมีบุญนักคนบุญหนักศักย์ใหญ่แวะเวียนมาหาถึงคุ้ม
เข้ามาในคุ้มข้าก่อนสิหาจำเป็นไม่ เสร็จการแล้วข้าก็จะกลับแมวมาหาม้ามาสู่ข้ายังรับเลี้ยงไว้สัมมหาอันใดกับอีข้าไทยผู้ได้ดีมีบุญได้เป็นถึงเจ้านางข้าจักไม่ต้อนรับเล่าเสด็จเข้าข้างในก่อนเถิดเจ้าค่ะข้าเกรงว่าเสนียดจะติดตัวตั้งหากเล่าปิ่นมณีทนไม่ได้ที่เห็นริมบึงย้อนด่าเร่งแม่ให้เอาเรื่องแต่ครองภพถลึงตาใส่พร้อมๆกับริมบึงส่งเสียงเรียกทหารดังขึ้นทหารคืนมันไปทหารส่งถุงให้ครองภพรับไปครองภพโยนถุงผ้าไปต่อหน้าอนันทิพย์เรนุมาศปล่อยโฮด้วยความตกใจเช่นเดียวกับปิ่นมณีที่โผกอดแม่แน่นงูตัวเขื่องเลื้อยหายไปทางหนึ่งอนันทิพย์ผงะหน้าซีดแต่ก็ชี้หน้าริมบึงกับครองภพอีริมบึงไอ้ครองภพกูจะฟ้องเจ้าหลวงก็ดีข้าจะได้กราบทูลเรื่องทั้งหมดให้เจ้าหลวงทรงทราบอย่าลืมนะพระสนมเอกที่คุ้มของเจ้าย่ามีพยานรู้เห็นมากนักแม้แต่เรนุมาศลูกของเจ้านางไส้เดือนที่มันอยู่ในดินต่ำต้อยเพียงใดมันยังสร้างความจำเริญให้แผ่นดินมึงเป็นคนแท้ๆอีทิพย์ยายหัวมึงจึงคิดร้ายต่อพระพันปีผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่ในแผ่นดินนี้กูขอสาปแช่งให้มึงกับลูกพินาศย่อยยับคำสาปแช่งของริมบึงทำให้อนันทิพย์แค้นเคืองจนแทบเต้นข้าไทยหนีไปตั้งแต่งูถูกขว้างมาเหลือเพียงบัวไหลที่ยืนอกสั่นขวัญแขวนพอได้สติก็บอกนายของตนก่อนวิ่งลงบันไดไปข้าเจ้าจะเกณฑ์ทหารตีงูให้ตายนะเจ้าคะบัวไหลคล้อยหลังอนันทิพย์กับปิ่นมณีกลับเข้าในคุ้มปิ่นมณีเจ็บใจที่สำเภางามไม่ตายข้าเกลียดมันถึงมันจะเป็นเจ้าย่าข้าก็ไม่อยากนับญาติด้วยเพราะมันไม่ใช่หรือเจ้าแม่ที่เจ้ากี้เจ้าการทุกอย่างทำให้เจ้าแม่หมดสิ้นทุกอย่างหรือว่าเจ้าแม่อยากลงโทษข้าที่ข้าเลวเยี่ยงนี้หาไม่แม่ดีใจที่เจ้าเจ็บแค้นแทนแม่แต่ภายหน้าเราต้องไม่ประมาทวันที่เราได้ดีมีสุขต้องมาถึงสักวันหนึ่งปิ่นมณียิ้มออกแต่อีกด้านหนึ่งเรนุมาศยังนั่งร่ำไห้รับไม่ได้กับความร้ายกาจของพี่สาวริมบึงกลับมาบอกสำเภางามและทุกคนว่าอนันทิพย์ไม่สะทกสะท้านเกรงกลัวแม้แต่น้อยในความผิดที่สำคัญนางไม่ยอมรับว่าเป็นคนทำเมืองคุ้มจึงให้คะนองสอบสวนเรื่องนี้สำเภางามค้านว่าไม่มีประโยชน์เพราะสัญชาติโจรยังไงก็ไม่ยอมรับว่าเป็นโจรแต่เมืองคุ้มไม่เห็นด้วยเรียกอนันทิพย์กับปิ่นมณีมาสอบสวนต่อหน้าทุกคนแม้นไม่มีผู้ใดเอาเรื่องอยากจะหาคนทำผิดแต่ข้าก็ต้องรักษาไว้ซึ่งความยุติธรรมคนผิดก็ต้องได้รับโทษทันอีกคนจัดการหาของไปถวายก็ถูกงูฉกตายไปแล้วเจ้าพี่จะไต่สวนจากผู้ใดหรือว่าจะโยนผิดให้ปิ่นมณีลูกข้าหากไม่ติดงานแต่งตั้งเจ้านางทองพญาเป็นพระนางหน่อเจ้าหลวงข้าก็คงไปเยี่ยมเจ้าย่าด้วยตัวเองคงไม่มีเรื่องร้ายเช่นนี้เกิดขึ้นดอกเจ้าค่ะข้าเสียใจปิ่นมณีบีบน้ำตาและสวมกอดอนันทิพย์แม่เชื่อว่าลูกบริสุทธิ์คนไม่เห็นแม่เห็นและผีหลวงก็ต้องเห็นผีหลวงเห็นแน่เพลานี้คงสาปแช่งคนทำผิดอยู่ข้าก็ใคร่รู้นักว่าอีข้าไทยคนนั้นมันเกลียดชังอันใดข้าอย่ารื้อฟื้นเลยเจ้าป้าหามีคุณอันใดไม่แต่ข้าอยากฟังเมืองคุ้มเสียงดังปิ่นมณีชะงักไปนิดก่อนจะออกความเห็นเพื่อโยนผิดให้พ้นตัวเจ้าย่าอาจจะเคยใช้อำนาจที่ไม่เป็นธรรมกับมันก็ได้มันก็เลยผูกใจเจ็บอย่างนั้นหรือมันอยู่คุ้มใดเล่าคุ้มเจ้าไม่ใช่หรือปิ่นมณีแล้วข้าหรือจะกล้าใช้คนของเจ้าหรือแม้แต่จะย่างเหยียบไปที่คุ้มเจ้าข้าก็ยังไม่เคยไปสิ้นคำของสำเภางามทุกคนมองสองแม่ลูกเป็นตาเดียวคะนองถามทหารว่าพวกเจ้าไปเอาโตกนั้นมาจากที่ใดอีข้าไทยผู้นั้นมันจัดเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมสับแล้วพระเจ้าค่ะข้าพระบาททั้ง4 คนเพียงแต่หามไปที่คุ้มของพระพันปีนั่นอย่างใดอีข้าไทยนั่นมันวางแผนทุกอย่างบุญของพระพันปีที่
ที่ผีหลวงคุ้มครองแล้วก็ทำให้มันรับกรรมทันตาเห็นข้าคิดว่ายุติเรื่องนี้เสียเถิดหาไม่ข้ากับลูกจะแจ้งใจว่าทุกคนรุมรังแกข้าอนันทิพย์รีบรวดรัดแล้วมองกราดทุกคนด้วยสายตาไม่เกรงกลัวเมืองคุ้มหนักใจบอกให้ทุกคนออกไปก่อนยกเว้นอนันทิพย์ที่ตนจะพูดด้วยเป็นการส่วนตัวออกมานอกห้องนั้นแล้วปิ่นมณีวางท่าปั้นปึ่งไม่สนใจใครทองพญาเห็นแล้วหมั่นไส้จนทนไม่ไหวถ้าบริสุทธิ์จริงข้าก็ไม่ว่าอันใดดอกแต่ถ้าไม่เจ้าจะทำอันใดข้าทองพญาอย่าลืมว่าข้าเป็นพระนางหน่อเจ้าหลวงแล้วมีอำนาจสั่งจำตรุเคี่ยนริบทรัพย์และถอดยศทุกคนในฝ่ายในได้อำนาจพวกนี้เจ้าใช้หมึกสักไว้ที่หน้าผากเลยสิเป็นยันศักดิ์สิทธิ์เดินไปทางใดผู้คนจะได้กลัวและเกรงในอำนาจเจ้ายันข้าดีขลังและศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วหาไม่ผีอย่างเจ้าและแม่เจ้าคงไม่เดือดพล่านเยี่ยงนี้ดอกอีทองพญาปิ่นมณีทำท่าจะตบทองพญาเสขระตวาดใส่ขณะที่ขนองก็มองไม่พอใจยืนคุมเชิงหยุดนะอย่าแตะต้องลูกข้าเป็นอันขาดที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ผีบ้าอย่างเจ้าหาควรมาเพ่นพ่านไม่ไปซะปิ่นมณีสะบัดหน้าเดินไปทันทีสำเภางามขยับมาหาหลานสาวชื่นชมว่าดีแล้วทองพญามีอำนาจก็ต้องรู้จักใช้อำนาจอย่าทำตัวเยี่ยงยักษ์ไม่มีกระบองผู้คนจะเยาะหยันเอาได้ส่วนภายในห้องเมืองคุ้มอยู่กับอนันทิพย์ตามลำพังเมืองคุ้มพูดเกือบตวาดว่าเตือนลูกเจ้าด้วยอย่าให้ร้ายนักหากผิดอีกข้าจะไม่ให้อภัยลูกข้าคนเดียวหรือข้ายืนขาเดียวเหนี่ยวกิ่งไม้กิ่งลมแล้วท้องปิ่นมณีมาได้หรือเจ้าพี่น่ะผิดรักลูกรักเมียไม่เท่ากันรู้ไว้ด้วยนะไม่มีอันใดที่จะร้ายแรงเท่าความแค้นของผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงเยี่ยงข้าอนันทิพย์ตอบโต้แล้วพลุนพลันออกไปเมืองคุ้มสายหน้าพ่นลมหายใจอย่างเอื้อมระอาจบตอนที่14แล้วจ้าสามารถกดเข้าไปรับฟังเรื่องย่อฉบับเต็มได้ทางซ้ายมือนี้ค่ะแล้วอย่าลืมกดติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาด